So we will see that what kind of lesson learned from the example of Adam and Eve. เราทั้งหลายมักจะมองสามีภรรยาคู่นี้ทางลบเสมอเมื่อพูดถึงอาดัมกับเอวา We always see the negative side of this couple. เราบอกว่าอาดัมกับเอวาไม่เชื่อฟังพระเจ้า We say that Adam and Eve did not listen to God. เขาเป็นครอบครัวแต่ไม่เชื่อฟังพระเจ้า They are family, but they did not listen to God. เราดูว่าเอวากับอาดัมนั้นมีข้อดีอะไรบ้าง But let us see the advantage or the good thing of Adam and Eve. เรามักจะบอกว่าเขาไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เขาเป็นแต่เขาได้ทำสิ่งที่พระเจ้าสั่งว่าห้ามทำ Actually, God doesn't want them to be like that, but they just disobey God. เรามักจะบอกว่าเขาไม่วางใจในสิ่งที่พระเจ้าตรัสไว้ We can say that they don't give all trust to God in the thing that God have said. เขาไม่เชื่อพระเจ้า They don't believe in God. เขานำความบาปมาสู่โลกนี้โลกมนุษย์ของเรา They brought sin to our world. อันนี้คือสิ่งที่เรามองเห็นภาพของอาดัมกับเอวาในสวนเอเดน This is the thing that we can see the picture of Adam and Eve in Eden แล้วคน garden. มักจะบอกว่าอาดัมกับเอวาเนี่ยทำให้ครอบครัวเราลำบาก And we might say that because of Adam and Eve make our family struggling in the painful in the sin. แต่ว่าในมุมมองของอีกด้านหนึ่งก็อาดัมกับเอวาได้ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเช่นเดียวกัน But in another perspective that Adam and Eve do the good thing in the sight of the Lord. แต่ว่าอยากจะให้เรามองตรงนี้ว่าแต่เขาได้กระทำบางอย่างซึ่งเป็นสิ่งที่งามและถูกต้องให้เราดูด้วยกันในพระธรรมปฐมกาลบทที่2ข้อที่18ที่ได้อ่านไปแล้ว So we will see that what is the good thing that they have done in the Genesis chapter 2 verse 18. แม้ว่าอาดัมกับเอวาจะตกไปสู่ความบาปแต่เขาไม่เคยหย่าร้างกัน Even Adam and Eve they fall in sin but they never divorced. เราจำคำนี้ไว้นะครับอาดัมเอวาตกไปสู่ความบาปแล้วเขาก็ไม่ได้หย่าร้างกัน Even they are remember that even they are commit sin they never get divorced. เราจะเห็นว่าอาดัมเอวาใช้ชีวิตร่วมกันต่อไปถึงแม้เขาจะตกไปสู่ในความบาปก็ตาม We can see that they still continue living their family life, couple life, even they are falling in the sin. เพราะว่าพระเจ้าบอกว่าเราจะสร้างคู่อุปถัมภ์ที่เหมาะสมหรือว่าสมกับเขาขึ้น Because God said that God will make the suitable partner for him. ในที่บอกว่าในที่นี้ไม่มีตรงไหนที่บอกว่าภรรยาของอาดัมถูกสร้างขึ้นมาให้เป็นทาส In this message doesn't say that wife of Adam created as a slave. อย่าลืมนะครับเราอย่าใช้ภรรยาของเราอย่ากับเป็นทาสนะ So don't forget that we should not use our wife as a slave เพราะ or ว่าภร treat ร our ยา wife เรา as ไม่ได้ถู slave. กสร้างขึ้นมาเป็นทาสสำหรับเราทั้งหลาย Because your wife is not a slave for you. บางคนมาบอกอาจารย์ไม่ใช่ภรรยานะภรรยาใช้ผมเป็นทาส No. Somebody said no. I never use my wife as treat my wife as slave, but my wife treat me as slave. ไม่รู้อันนี้ไม่ทราบนะฮะก็ I don't know this. It depends. ให้เราสังเกตนะครับสังเกตอีกครั้งว่าเธอถูกสร้างขึ้นมาให้เป็นคู่อุปถัมภ์ที่สมกับเขา So, woman has been created for the good partner, the suitable partner. อันนี้สำคัญสำหรับภรรยาและก็สามีวันนี้ฟังให้ดี So it is really important for husband and wife to listen carefully. ไม่ควรจะกดขี่ข่มเหงภรรยาและก็ภรรยาก็ไม่ควรจะกดขี่ข่มเหงสามี Don't mistreat to your husband or don't mistreat to your wife. ดังนั้นอันนี้คือครอบครัว So this is a family. เพราะว่าพระเจ้าบอกว่าเราควรจะให้เกียรติซึ่งกันและกัน Because God told us to give honor to each other. ตอนเช้านี้ผมไม่ได้บอกภรรยาว่าผมจะเทศนาเรื่องนี้ I did not told my wife that I will give the sermon อยากจะให้ภรรยา about ฟังด้วย this thing because I want my wife to listen. และก็ภรรยาทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่ฟังด้วย And all the wives here และก็สามีทุกคน listen. ที่นั่งอยู่ที่นี่ได้ฟังด้วย And also all the husband, I want all of you to listen. เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าอาดัมเอวาเมื่อตกไปสู่ความบาปเขาไม่เคยหย่าร้างกัน As I mentioned a while ago that even Adam and Eve have fallen into the sin, but they never get divorced. เขาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในความบาปที่เข้ามาสู่ในโลกนี้อย่างระมัดระวัง They live along together even they committed the sin in this world. เรามาดูคำว่าคู่อุปถัมภ์นิดหนึ่งเพื่อที่จะได้ทำความเข้าใจระหว่างสามีและภรรยาในครอบครัวของเรา Let's see the word partner so we คนที่ understand. อยู่ด้วยกันทำธุรกิจทำกิจกรรมร่วมกันเช่นการทำธุรกิจ
เป็นต้นอันนี้คือเป็นคู่อุปถัมภ์ด้วยกัน So when we say partner, it means those people who stay together and do activity together or do the business together. That is called partner. สนุกสนานด้วยกันด้วยความรักและวางใจกันและกัน หรือแม้แต่เศร้าด้วยกันทุกข์ด้วยกัน Happy together, have fun together with love and trust, and giving trust to each other, even the sad time or the good time. เป็นคู่กันอยู่ฝ่ายเดียวกัน They live together as a couple and stay in the same side. มีภรรยาสามีคู่ไหนบ้างที่มักจะขัดแย้งกันบ่อย Any husband and wife always have the opposite issue, opposite thing. ๆบางครั้งสามีพูดแบบนี้ฉันว่าน่าจะดีแต่ภรรยามักจะบอกเสมอว่าไม่ดี Sometimes the husband say that this thing should be good, this thing should be done, but wife said no, it's not good. ถ้าเปรียบเหมือนกับรัฐบาลก็สามีกับภรรยาก็ไปฝ่ายค้านเสมอในบ้าน So if we compare to the government, we can or the politics, we can say that the husband is in the government side and the wife is the opposite side, or ถ้าเป็นอย่างนั้น protester. ครอบครัวของท่านจะหาความสุขยากจริง If your family is like that, it will be hard to find a blessing in your family ๆ เพ or ราะว่าใน happiness. ที่นี้บอกว่าคู่อุปถัมภ์จะต้องอยู่ฝั่งเดียวกัน Because in this verse said the partner have to stay in the same side. ไม่ว่าจะผิดหรือจะถูกควรจะอยู่ในฝ่ายเดียวกัน Even right or wrong should be in the same side. แต่ว่าเมื่อรู้ว่าผิดจะก็มาแก้ไขในฝ่ายเดียวกันให้ถูกต้อง But if you realize that you did something wrong, just come and fix it together in the same side. ไม่ใช่ว่าสามีกำลังเทศนาอยู่บนธรรมะ It's not like the case that husband is preaching on the stage. เมื่อสามีพูดอะไรผิดพลาดนิดหน่อย If husband says something a little bit wrong, บอกว่าอย่างนี้ไม่ถูกอยู่ข้างหลังโน่นแต่ว่าอย่างนี้ไม่ถูก ภรรยาบอกข้างหลัง ภรรยาบอกว่าอย่างนี้ไม่ถูก And then when after husband says something on the stage, wife stand at the back said, no, it's not right. อันนี้ไม่ได้อยู่ฝั่งเดียวกัน So it is not in the same side. แต่พระเจ้าบอกว่าเราควรจะอยู่ฝั่งเดียวกัน But God said that they should be in the same side. แต่ว่าสิ่งที่ภรรยาพูดนั้นสิ่งที่ถูกต้อง But actually the thing that wife speak, it is the right thing, แต่ว่ามันผิดที่ผิดเวลา but it's wrong place, wrong time. ควรจะกลับไปคุยกับสามีที่บ้านสอง They ต่อ should สอง go home and talk each other at home. ไม่ควรจะทำให้สามีเสียหน้า They should not bring shameful to her husband. หรือไม่ควรจะทำให้ภรรยาที่อยู่ข้างหน้าเพื่อทำการกิจใดของพระเจ้าเสียหน้า Or should not let the ministry of God interrupt. ดังนั้นนี่คือพระเจ้าบอกว่าเราต้องอยู่ฝ่ายเดียวกัน That's why God said that we should be in the same side. อาดัมเอวาแม้ว่าจะอยู่ในความบาปเขาจะมีชีวิตอยู่ต่อไปอยู่ฝั่งเดียวกัน Adam and Eve, even if they are in the sin, but they will still live their life together. ผมจำได้ว่าตอนที่อาดัมพระเจ้าบอกว่าอาดัมอย่าไปแตะต้องผลไม้ที่อยู่กลางสวน When God told Adam that you should not touch the fruit in the middle of the garden. แต่ว่าในเวลานั้นอาดัมเผลอหลับไป But on that time, Adam, he was asleep. แล้วก็ภรรยาของท่านก็คือเอวาไปหยิบผลไม้แล้วก็ทานเข้าไปแล้ว And Eve get the fruit and already ate. อาดัมจะอยู่ฝ่ายภรรยาหรือจะอยู่ฝ่ายพระเจ้าแล้วก็บอกว่าอย่ามาใกล้ฉัน You think that Adam will stay side by side with his wife or stay in the side with God and say that you should not come close to me? แต่ว่าในพระคัมภีร์บอกว่าอาดัมเลือกที่จะอยู่กับภรรยา But in the Bible said that Adam he chose to stay in the same side of his wife. แต่ผมไม่ได้หมายความว่าท่านเห็นภรรยาดีกว่าพระเจ้า But it doesn't mean that I want to say that wife is better than God. แต่ว่าในที่นี้กำลังจะบอกว่าเราควรจะอยู่ฝั่งเดียวกัน But I just want to mention that you should stay in the same side with your wife or your ถ้า husband. หากว่าเป็นไปได้คุณควรจะยืนอยู่ฝั่งพระเจ้าพร้อมกับภรรยาของท่าน If it is possible, both of you should stand in the same side of God. ควรจะยืนอยู่กับสามีของท่าน You have to stand with your husband. แต่ที่นี้บอกว่าคู่อุปถัมภ์ที่ดีคือผู้ที่ให้เกียรติกันและกันปรึกษาหารือกัน So in this message said that the partner is the people who give honor to each other and they suggest the issue to each other.
ผู้สามีภรรยาฟังที่นี่นะครับ So couple, please listen. ให้และรับจากกันและกันด้วยกันและกัน Receive and give to each other. ช่วยกันและกัน Help each other. ยืนอยู่ด้วยกันไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม Stand together no matter what will happen. นี่คือสิ่งที่อาดัมและเอวาตั้งใจท So that is the thing that Eve and Adam tried to do it. ำแต่ในที่สุดเขาทั้งสองได้ทำสิ่งเลวร้ายที่เราต่างรู้อยู่ในเรื่องนี้ But finally they commit the bad thing and all of us know this story. ผมไม่ได้หมายความว่าอาดัมกับเอวาทำสิ่งที่ถูกต้อง I did not say that Adam and Eve did the good thing or แต่ the ว่า right thing. แต่ว่าอย่างน้อยอาดัมกับเอวาอยู่ฝั่งเดียวกัน But at least they stayed in the same side together. เขารู้ว่าเขาจะต้องอยู่ด้วยกัน They knew that they had to stay together. ดังนั้นสามีภรรยานี่คือสิ่งที่สำคัญสำหรับครอบครัวของเรา So couple, this is the most important in your family. เราลองดูนะครับแต่ถึงอย่างไรเขาก็ยังทำสิ่งที่ถูกต้องหลายประการอาดัมและเอวา Even they commit the sin, they still have done the good thing, many good things. เราก็อยู่ในโลกแห่งความบาปเช่นเดียวกับอาดัมกับเอวาในเวลานั้นที่ตกไปสู่ความบาป We stay in the sinful world, same as Adam and Eve when they have fallen in the sin. พระเจ้าบอกว่าเขาทั้งสองเป็นเนื้อหนังอันเดียวกัน God said that they are the same flesh. เขาเป็นหนึ่งเดียวกันทั้งจิตใจและร่างกาย They are united even in the spiritual and physical body, in the บาง flesh. บางท่านบางครอบครัวอาจจะเป็นหนึ่งเดียวกันเฉพาะร่างกายแต่ไม่ได้เป็นทั้งจิตใจ Some of the family, some of the couple, you are united only your physical or your flesh, but you are not united in spiritual. ดังนั้นพระเจ้าบอกว่าเราจะต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในครอบครัว So God said that all the couple should be united. มันจะยากแค่ไหนถ้าว่าเราไปโบสถ์และภรรยานั่งอยู่ที่บ้านไม่ไปโบสถ์ So how it is difficult. Imagine that if husband go to the church but the wife still sitting at home. ดังนั้นเยาวชนที่นั่งอยู่ที่นี่ในเช้าวันนี้เป็นบทเรียนให้แก่ท่านทั้งหลายเช่นเดียวกัน So all the young people, this is a good lesson for all of you. ท่านที่ยังไม่แต่งงานที่นั่งอยู่ที่นี่ For those who haven't get married or doesn't have any partner ใน yet, พระคัมภีร์บอกว่าอย่าไปเชื่อมกับคนที่ไม่เชื่อ in the Bible said you should not be the partner with with the unbeliever. ดังนั้นนี่คือสิ่งที่สำคัญสำหรับเยาวชนทั้งหลาย So this is the most important thing for all young people. แต่ที่นี่บอกว่าเขายอมรับเอาเสื้อแห่งความชอบธรรมของพระคริสต์นี่คือสิ่งที่สำคัญ So they receive the righteous clothes of Jesus Christ เพื่อชีวิตของทั้งสองคน for their life, และเพื่อความรอดพ้นจากบาปของเขา for they will be able to survive from sin. ผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนจำเป็นสิ่งนี้ก็คือเราจะต้องอธิษฐานด้วยการเสมอและอัญเชิญพระเจ้ามาอยู่ในบ้านของเรา So I believe by the practical thing we have to pray together and ask God to come in our life, in our family. เราควรจะมีครอบครัวที่ดีในโลกนี้ We should have good family in this world. เราคิดดูว่าถ้าว่าครอบครัวเราไม่ไปด้วยกัน Let's imagine that if our family don't go in the same direction, มันยากแค่ไหนที่จะรับใช้พระเจ้า how it is difficult to serve God. มีท่านใดที่สามีไม่ได้เป็นคริสเตียนมีไหมครับที่นี่ Any one of us that husband is not Christian? มีบางท่านด้านหลังนะครับ มีท่านใดที่ภรรยาไม่ได้เป็นคริสเตียนมีไหมครับ Is any one of us that your wife is not Christian? มีท่านหนึ่งท่านนี้นะครับ Yeah, we ผม have จะอธิษ some. ฐานเผื่อท่าน I will pray for your family. มันไม่ได้ง่ายเลยที่ครอบครัวไม่ได้มีความเชื่อแบบเดียวกัน It is not easy that your family have the different belief. ดังนั้นพระเจ้าจึงต้องการให้เราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันตั้งแต่ที่บ้านไปที่โบสถ์และก็ในสังคมที่เราอยู่ So God wants us to be united. Begin from the family to the church, from the church to the community. พระเจ้าต้องการให้เราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน God wants us to be united. ในที่นี้บอกว่าอาดัมกับเอวาเขากลายเป็นคู่สามีภรรยาที่เป็นคู่อุปถัมภ์ So they said in the word said that Adam and Eve they become a partner. ที่อยู่ด้วยกันตลอดชีวิต The partner that live for all of their life. เราไม่แน่ใจว่าอาดัมกับเอวาเนี่ยแต่งงานกันนานแค่ไหนในชีวิตของเขา We don't know that how long they have been in marriage life. เราคิดดูว่าอาดัมมีอายุถึงเท่าไหร่นะ
Let's imagine that how long Adam lived? 930 ปี 930 years. ไม่รู้ว่าอาดัมกับเอวาแต่งงานแล้วอยู่ด้วยกันนานแค่ไหน I don't know that Adam and Eve, after they get married, how long they live together. แต่ว่าถ้าเรามามองดูก็คือว่าถ้าอาดัมแต่งงานตอนอายุ 30 But if we try to look again, Adam, okay, he married maybe on his age of 30. อาดัมน่าจะใช้ชีวิตอยู่กับภรรยา 900 ปี Maybe Adam, he spent his life with his wife 900 years. มานานนะ It is long? 900 years. ดังนั้นอาดัมกับเอวาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างน้อย 900 ปี So at least they spend their marriage life for 900 years. แต่สิ่งที่สำคัญที่อยากจะให้เราดูก็คือว่าแสดงว่าเขาน่าจะมีชีวิตอยู่ด้วยกันพอๆกับที่ว่าอาดัม 900 ปีก็คืออันนี้ข้อมูลจากพระคัมภีร์คาดว่าอาดัมน่าจะถ้าพระเจ้าสร้างอาดัมเสร็จแล้ว แต่เราไม่รู้แน่ชัดเจนแต่ว่าในพระคัมภีร์พูดว่าอาดัมแต่งงานตอนที่อาดัมนั้นลุกขึ้นมาแล้วเห็นผู้หญิงที่พระเจ้าสร้างแล้ว So we cannot know exactly the age that he get married, but we just know that in the Bible said that Adam get married with Eve since he woke up and saw woman. ดังนั้นเราก็ประมาณการว่าคนแต่งงานทั่วไปก็ประมาณไม่เกิน 30 ก็อาดัมก็น่าจะใช้ชีวิตอยู่กับภรรยาน่าจะประมาณ 900 ปี So we can say that we just estimated that they live together maybe around 900 years. มีท่านใดที่แต่งงานแล้วไม่มีความสุขเลยในชีวิตตลอดชีวิตมีไหมฮะ Is any one of us after get married you feel like all entire of your life you don't feel happiness? มีหลายท่านบอกว่าไม่กล้ายกเพราะว่าภรรยานั่งอยู่ข้างๆหรือว่าข้างหลัง Many of us say that oh, I don't want to raise my hand because my wife or my husband sit at the back. ถ้าข้าพเจ้ายกมือขึ้นบอกว่าไม่มีความสุขเลยน่าจะมีปัญหาแน่เมื่อกลับบ้าน If I raise hand and I say no, I don't feel happy, so I will have problem when I go back home. แต่ถ้าไม่ต้องยกก็ได้ Okay, you don't need to raise your hand. แต่ว่าอยากจะบอกว่าท่านควรจะมีความสุขทุกวันในการใช้ชีวิตอยู่กับภรรยาและสามีของท่าน And I can say that okay, I can see that you have happiness when you are living with your husband or your wife. สำหรับผมกับภรรยาเนี่ยเราหาเวลาที่จะอยู่ด้วยกันกับครอบครัวแบบนี้ทุกวันแต่บางครั้งเราก็ไม่มีโอกาสที่จะอยู่ด้วยกัน For me and my wife, we try to spend time together as family, but yeah, many times that we don't have time to stay together as family. ผมหาทุกโอกาสที่ภรรยากับลูกไปได้จะให้เขาไปกับผมทุกที่ I try to find all the opportunity, all the chance that all of us can go as a family anywhere, anytime. จริงๆแล้วเมื่อวานผมควรจะมาถึงที่นี่ประมาณสัก2 ทุ่ม Actually, I should be here around 8 p.m. แต่ว่าเมื่อผมกลับมาจากการเปิดที่ Hope Channel ที่โมกเหล็กมาถึงที่บ้านประมาณมาถึงที่สำนักงาน 5 โมงเย็น But yesterday, after I finished the opening ceremony for the Hope Channel, I reached home around 5 p.m. แล้วก็ภรรยาก็ต้องติดภารกิจที่ไปกับลูกชายไปแข่งดนตรี So my wife have activity for the music competition. ดังนั้นพวกเราออกจากสำนักงานผมรอภรรยาประมาณเกือบทุ่มหนึ่งถึงได้ออกจากสำนักงาน So we left TAM office around 7 p.m. ดังนั้นผมมาถึงที่ก่อนจะถึงจันทบุรี30 กิโลไม่ไหวแล้ว4 ทุ่มแล้วต้องนอนที่นั่น And then 30 kilometers before we reach to Chanthaburi, I feel so tired, so I decide to stop and sleep there. ผมไม่อยากมาคนเดียวอยากจะมากับครอบครัว I don't want to come alone. I want to come with my family. อยากจะมีชีวิตคู่ที่ดีกับครอบครัว I would like to have the good family life with my family. ดังนั้นท่านที่ได้อยู่กับภรรยาและสามีทุกวันท่านจงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้า So any one of us who stay or who have time to stay together with your couple, just be happy. ดังนั้นพระเจ้าต้องการให้เรามีชีวิตที่ดี Because God wants us to have a happy life. เรามักได้ยินเรื่องได้ยินหรือไม่ได้ยินหรือว่าอ่านมาก็ตามนะครับบางคู่แต่งงานได้ถึง60 ปีก็ยังมีความสุขดี We have heard that some people they have been in a marriage life of 60 years and they still have happy อา in จารย์ their อนุ life. ชาแต่งงานกี่ปีแล้วครับอาจารย์ How long have you have Ajahn ถ้า Anucha จำไม่ได้ been พี่ in บุญ marriage ธรรมมี life? อยู่ข้างนอกนะครับถ้าจำไม่ได้นี่มีปัญหาแน่กลับบ้าน if you cannot memorize, have problem and go อาจาร back ย์แต่ง home. งานได้กี่ปีแล้วครับ 46 47 46 17ถูกหรือเปล่า
around 46, รู้สึกไม่ค่อย 47. มั่นใจเลยต้องเผื่อไว้ 46 หรือ 47 Maybe 46 or 47 years that they have been together. จริงๆแล้วผู้ชายจำไม่เก่ง Actually, the man cannot memorize that good. เมื่อวานลูกสาวผมบอกผมว่าวันนี้มีอะไรพิเศษป๊าจำได้ไหม My daughter asked me yesterday that, do you know that today we have the special thing? Can you remember that? ผมคิดอยู่สักพักหนึ่ง I tried to think for some time. แล้วก็เปิดไอ้โทรศัพท์ดู And I tried to turn on my phone. แล้วก็มีคนส่งข้อความถึงภรรยาผมบอกว่า Happy Birthday And somebody sent the message to my wife, Happy birthday. แล้วผมจำได้ว่าโอ้วันนี้เป็นวันเกิดของภรรยาของผม And suddenly I realized that today is my wife's birthday. จริงๆแล้วเราควรจะจำสิ่งเหล่านี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน Actually, we have to try to memorize all these things, this important thing to give encouragement to each other. บางครั้งเรายุ่งจนเกินไปที่จะจำสิ่งเหล่านี้ Sometimes we get ourselves too much busy until we forget. แต่ว่า all the เรา important ไม่เคย things. ลืมนะครับผมจำได้ But I never forget, I can remember that. แต่ว่าจะต้องคิดนิดหน่อย But I have to spend time for thinking. ดังนั้นคนที่แต่งงานเกือบ 50 ปีน่าจะมีความสุขอยู่ด้วยกันมาเกือบ 50 ปี So I believe that those who get into marriage life for 50 years, they should be happy in แต่ their สิ่งที่ family สำคัญ life. ที่สุดวันนี้ก็คือว่างานรับใช้พระเจ้ากับครอบครัว So, but the most important thing for my message is ministry and family. ทำไมผมจึงมามีหัวข้อนี้เกิดขึ้น Why ในคร I อบ have ครัว this topic in the family topic. ผมไม่ได้หมายความว่าเฉพาะศาสนาจารย์นะครับท่านที่เป็นสาวกของพระเจ้าก็คือท่านที่เป็นผู้รับบัพติศมาแล้วมีความเชื่อในพระเจ้าก็เป็นสาวกของพระเจ้าด้วยกันทุกคน The family is doesn't only related to pastor family, but it is related to everyone who call yourself as Christian. ผมสังเกตเห็นว่างานรับใช้พระเจ้ายากมากถ้าครอบครัวไม่สนับสนุนเราในการรับใช้พระเจ้า I noticed that the ministry is really difficult if the family doesn't support us. มันยากแค่ไหนที่ถ้าภรรยาเราไม่เห็นด้วยกับงานรับใช้ของเรา Is it difficult? How is it difficult if your wife doesn't agree with the ministry? ถ้าว่าถ้าเป็นผู้ปกครองโบสถ์แล้วก็ภรรยาไม่ให้ความสำคัญต่อการรับใช้ในโบสถ์ท่านก็ยากที่จะรับใช้ในโบสถ์ If you're the church elder and your wife doesn't like to support God's ministry, it is hard to do ministry in the church. ถ้าว่าท่านมีสามีหรือภรรยาที่ไม่ได้สนับสนุนมาโบสถ์ท่านก็ไม่อยากจะมาโบสถ์ If you doesn't have wife or husband who doesn't like to support your ministry, you feel like I don't want to go to the church. ท่านอยากจะนำสมาชิกออกไปรับใช้รอบๆคริสตจักรแต่ว่าท่านเห็นว่าภรรยาและลูกๆของท่านไม่สนับสนุนเลยท่านก็ลำบาก You want to bring the church member to do the ministry outside, but when you look back, your wife and your children doesn't like to support you. It is hard to do the ministry. ผมอยากจะบอกท่านทั้งหลายในเช้าวันนี้ว่า And I would like to tell you in this morning, ในฐานะที่เป็นสำนักงานมิชชั่น as I work in Thailand Adventist Mission, ปีนี้ this year เรามีศาสนาจารย์สองครอบครัวที่มีปัญหา we has two pastors family who has problem in the แต่ผม family. ไม่ได้บอกว่าเป็นใคร I did not say who is that. ครอบครัวหนึ่งภรรยาขอหย่าสามี One, the family wife asked to get divorced. เราคิดดูว่าสามีเป็นศาสนาจารย์ที่ดูแลคริสตจักรทุกวัน Just imagine that pastor is the pastor who take care the church every day. แล้วภรรยาอยู่ๆเขียนจดหมายถึงสำนักงานมิชชั่นแล้วก็บอกว่าฉันขอหย่าสามี And then one day, his wife wrote the letter to Thailand Mission Office and asked that I want to divorce with my husband. ฉันทนอยู่กับสามีคนนี้มาเกือบ20 ปีไม่มีความสุขเลย I stay with my husband for 20 years and I cannot find any happiness in my life. เราคิดดูว่างานรับใช้พระเจ้าของอาจารย์จะก้าวต่อไปอย่างราบรื่นไหม And let's imagine that how is it the work of the pastor will have the development or improvement in the future. บางครั้งศาสนาจารย์หรือว่าครอบครัวที่อยู่ที่นี่ด้วยกันเราทำงานจนมากเกินไปจนลืมที่จะมองภรรยาที่อยู่ข้างหลังว่าเขามีความสำคัญในงานรับใช้พระเจ้า Sometimes as we are the leader or the pastor, we just keep on working until we forget your wife. แ
แต่สมาชิกหลายครอบครัวที่มีปัญหาในครอบครัวก็เพราะว่าเราลืมที่จะมองคู่สมรสของเราว่าเขามีความรู้สึกยังไงบ้าง So many times we forget to care the feeling of your partner. ดังนั้นครอบครัวจึงมีความสำคัญต่อเราทั้งหลาย That's why family is very important to your life. เมื่อเช้าผมบอกว่าอาดัมกับเอวาแม้จะตกไปสู่ความบาปเขายังเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในความบาปที่เขาตกไปสู่ Yeah, as I mentioned a while ago, that Adam and Eve, even they has fallen, they fell in the sin, but they still living united. เราทั้งหลายอยู่ในสถานการณ์ไม่ได้ต่างจากอาดัมกับเอวา We are in the same situation, which is not different from Adam and Eve. ผู้รับใช้หลายคนประสบความล้มเหลวในการรับใช้พระเจ้า เพราะคู่อุปถัมภ์ไม่สนับสนุนงานรับใช้พระเจ้าของสามี Many God's servants failed in the ministry because of the partner doesn't like to support the ministry. ภรรยาสามีมีความสำคัญในครอบครัวมาก Husband and wife is really important. They has really important role in the family. ในคริสตจักรเรามีคู่ที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่เราทั้งหลาย We have many families which has good example in our church. ผมก็อยากจะขอยกตัวอย่างอาจารย์นุชาและพี่บุญทวีซึ่งแต่งงานมาแล้ว 46-47 ปี I would like to show the example of Ajahn Nurcha and Kunpa Buttavi that has been in marriage for 46 and 47 years. ถ้าท่านเห็นอาจารย์นุชาจะเห็นภรรยาของท่านเสมอ If you see Pastor Nurcha, you will always see his wife. ผมน้อยครั้งทั้งที่ไม่เห็นพี่บุญทวีมากับอาจารย์นุชา So rarely that I will not see Pa Buttavi come with Ajahn Nurcha. ผมถือว่าถ้าเป็นผู้รับใช้ที่สนับสนุนซึ่งกันและกันระหว่างสามีและภรรยา I can say that both of you are the couple or the partner who support God's ministry. ดังนั้นตลอดชีวิตของอาจารย์นุชาเกือบ40 ปีในการรับใช้งานของพระเจ้าอยู่ด้วยกัน So for all of his marriage life and ministry life in 40 years, they are together, serve God นี่ together. คือตัวอย่างที่งานรับใช้พระเจ้า That is the good example of family ministry. ดังนั้นอาจารย์จึงประสบความสำเร็จในการรับใช้ทุกๆที่ที่อาจารย์ไป That's why Pastor Anusha success in all ministry everywhere that he go or he went. เพราะว่าพระเจ้าได้สร้างครอบครัวที่ดีให้แก่ท่าน Because God created a good family for Pastor. เขาอยู่ฝั่งเดียวกัน They are together in the same side. ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีเขาอยู่ฝ่ายเดียวกัน No matter good or bad, they stay in the same side. แต่ว่าเขาจะต้องแก้ปัญหาในสิ่งที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นในครอบครัว But they have to fix the bad situation in the family together. ดังนั้นในการเข้าค่ายในครั้งนี้ชาวค่ายทุกท่านที่มาพาครอบครัวมาเข้าค่าย So in this camp for all of our people, our church family, those who brought your family to the camp, ให้ท่านได้จำเอาไว้ว่า let us always remember. ครอบครัวเป็นหน่วยเล็กๆที่พระเจ้าบอกว่าผู้ชายไม่ควรจะอยู่เพียงลำพังคนเดียว The family is a small unit that God said the man should not be alone. แต่เราควรจะมีคู่อุปถัมภ์ที่สนับสนุนเราเสมอ But we should have the right partner who always support us. หากว่าท่านมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในครอบครัว If you are united in the family, เมื่อเรารับใช้งานของพระเจ้าเขาจะเห็นถึงความสามัคคีในการรับใช้ในคริสตจักรด้วย when you serve and when you do the ministry, everyone will see the unity in your family. เราจะเห็นว่าอาดัมและเอวาเป็นคู่ที่ดี You can see that Adam and Eve they are good partner. จงทำตามแบบอย่างนี้ So let us always follow this example. จงชื่นชมยินดีชีวิตคู่อุปถัมภ์ของคุณทั้งสองตลอดไป Be joyful with your partner, และขอพระเจ้าอวยพรทุกท่าน and ครับ may God bless you.